อันนี้มีแต่หมา ดังเลยร้านนี้แบบนี้เดี๋ยวค่ะช้ำๆเลยใช่ได้ได้มาถ่าย
หวานมากเลยเค็มปัด กินหมดแก้วตาแข็ง แข็งหรอกกาแฟมันอยู่ได้ประมาณกี่ชั่วโมงร้อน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  เราก็ชอบกาแฟมากกว่า เพราะเราต้องการความไว ก็ชอบเลยว่ะ